รุปแล้วตัวทารอตนั้นเก่งไหมคุ้มค่าที่จะสุ่มหรือเปล่าเดี๋ยวเราไปดูกันเลยและสำหรับคุณผู้ชมที่กำลังมองหาร้านรับเติมเกมราคาถูกปลอดภัยไม่รีฟันเปิดบริการตลอด24ชั่วโมงเติมถูกเติมไวผมขอแนะนำร้านจอนชาวไร่เลยนะครับสำหรับวันนี้นะครับตัวทารอตเนี่ยมันก็ได้เข้าเซิร์ฟเวอร์เป็นที่เรียบร้อยแล้วพี่ตัวทารอตเนี่ยมันดีหรือเปล่าเราควรจะสุ่มไหม ทำไมตอนนี้มันดูเหมือนจะไม่ค่อยเก่งเลยดาเมจก็แทบจะสู้ใครไม่ได้สำหรับตัวทารอตเนี่ยผมจะบอกไว้ก่อนเลยว่าจริงๆมันก็เป็นตัวดาเมจที่เก่งนะครับแต่ว่ามันเป็น DPS บวกกับซับไปด้วยและไอที่ซับของมันเนี่ยอย่างที่เรารู้กันว่าอนาคตเนี่ยมันจะมีตัวพวกตัวมิหรือว่าจะเป็นตัวของอาร์ทิมิสเนี่ยที่เป็นทีมน้ำมาใช่ไหมคุณผู้ชมสามารถเอาตัวทารอตเนี่ยไปซับได้พร้อมกับตัวมันเองก็ไม่ใช่ว่ามันไม่ได้มีดาเมจนะ ตัวมันนั้นก็มีดาเมจเหมือนกันนะครับณปัจจุบันเนี่ยผมเล่นตัวทารอตเนี่ยอยู่ที่3ดาวแดงน้องก็มีตัวดาเมจเนี่ยที่ค่อนข้างแรงเอาเรื่องอยู่บวกกับตอนเนี้ยตัวน้องอาจจะยังดาวไม่สูงนะครับบวกกับในส่วนของตัวละครเนี่ยที่มันเป็นตัวอวยก็ยังไม่ค่อยมาอาวุธลับก็ยังไม่มีแต่ได้ขนาดนี้นับว่าเก่งแล้วเพราะว่ามันจะใกล้ๆกับตัวของ e f l i p เนี่ยที่ปลดเทพตัวจริงขั้น2บวกกับอาวุธเนี่ยผมเอามาเล่นนะครับมันแซงหน้าไปแล้วในส่วนของดาเมจของน้องนั่นเองนะดังนั้นถามว่าตัวน้องเนี่ยควรทำลุงไหมถ้าคุณไม่ได้เล่นทีมน้ำแม้แต่ดาวแดงคุณก็ไม่ควรทำนะครับแต่จะเก็บสกินก็แล้วแต่นะสกินมันว้าวมากๆแต่ถ้าคุณเล่นทีมน้ำแล้วคุณหลักทีมน้ำเนี่ยตัวทารอตนะครับคือหัวใจเลยก็ว่าได้ที่คุณจะต้องมีน้องเพราะว่ามันเป็นตัวที่เอาไว้สำหรับการอวยพร้อมกับมีดาเมจติดตัวนั่นเองอย่างเช่นคุณลองคิดดูถ้าว่ามันมีตัวมิมีมาเนี่ยมันจะมีสกิลที่สามารถช่วยกันยังไงได้บ้างทำไมต้องปลดดาวลุ้งล่ะถ้าเราเล่นทีมน้ำมิมีก็เป็นทีมน้ำเพราะว่าเหตุผลหลักๆเลยเนี่ยเมื่อเราทำไปเนี่ยนอกจากตัวที่มันมีดาเมจจากลูกแก้วกลไกที่ช่วยเราตีได้แล้วมันยังมีในส่วนของสกิลตอนปลดดาวลุ้งเนี่ยจะไล่1ครั้งทันทีนะครับก่อนเริ่มต่อสู้และครั้งแรกที่ไล่นอกจากฮีโร่ฝ่ายเราเล่งสกิลสูงสุดเป็นเป้าหมายคำสั่งชาร์จจะไล่ทันทีเมื่อเราลงไปมันจะเป็นอะไรที่โคตรดีนะครับเพราะมันจะลดคูลดาวน์ลงไปเนี่ยได้ค่อนข้างรวดเร็วเลยทีเดียวคือเหมือนลงมาปุ๊บใส่ปั๊บอะไรแบบนี้นี่เองเนาะดังนั้นมันเป็นตัวสำคัญละจะเปลี่ยนจากไล่เนี่ยที่มันไล่แบบมั่วซั่วในครั้งแรกก็เปลี่ยนไปเลยนะครับไล่ให้กับตัวที่มีเร่งสกิลสูงสุดคำว่าเร่งสกิลสูงสุดนะครับมันจะไปอวยกับตัวไหนมันก็จะไปอวยกับตัวที่มีเร่งสกิลสูงๆอย่างเช่นตัวอาร์ทิมิสที่ตัวนั้นมีการปลดดาวแล้วมีเร่งสกิลให้มันก็เลยจะต้องมีเร่งสกิลเนี่ยที่สูงที่สุดอยู่เอามาคอมโบกับอันนี้ได้หรือจะเป็นตัวของมิมีเนี่ยที่มีเร่งสกิลค่อนข้างสูงเหมือนกันมันก็จะมาคอมโบกับสกิลนี้ได้นั่นเองและอีกอย่างหนึ่งเลยเนี่ยมันก็จะมีสกิลคอยช่วยซับกันอยู่เสมอนะครับไม่ว่าจะเป็นสกิลโล่เนี่ยหรือว่าจะมีสกิลพวกที่ซับกันอยู่อะไรแบบเนี้ยคือแทบทุกสกิลเนี่ยมันจะต้องช่วยซับกันหมดเลยนะครับแต่จริงๆน้องไม่ได้เอามาซับแบบเป็นหลักนะเพราะว่ามันเป็นตัวมีดาเมจนะครับผมขอพูดไว้เลยเนาะคุณผู้ชมดังนั้นก็ลองคิดดูแล้วกันถ้าคุณคิดในอนาคตว่าคุณจะปั้นตัวของมิมิหรือว่าจะปั้นตัวของอาร์ทิมิสนะครับรอตู้อาร์ทิมิสคุณต้องมีตัวของทารอตเนี่ยแน่นอนนะคุณผู้ชมแต่ถ้าคุณมองอนาคตแล้วคุณจะไม่เล่นมิมิจะไม่เล่นตัวในส่วนของอาร์ทิมิสเนี่ยข้ามน้องได้เลยพูดง่ายๆแบบนี้นี่แหละเนาะสำหรับเซตอุปกรณ์นะครับที่ผมใส่ให้น้องเนี่ยจริงๆเราจะใส่เซตไหนก็ได้นะครับจะใส่เซตโจมตีเคล็ดคลิอะไรก็ว่ากันไปนะเอาตามที่มีเด้อแต่ว่าถ้ามองแล้วอะแต่ละคนแนะนำไม่เหมือนกันหรอกทางเกมแนะนำอีกเซตหนึ่งผู้เล่นแนะนำกันอีกเซตหนึ่งเพื่อนแนะนำกันอีกเซตหนึ่งในเซตอุปกรณ์นะครับอย่างเซตที่แนะนำใส่คลิสัก2อันนะครับใส่ดาเมจคลิสัก2อันก็ได้หรือจะไปแนวอื่นก็ได้ใส่โจมตีบวกกันไปอะไรแบบเนี้ยแต่ว่าผมไม่มีใส่นะครับก็ต้องใส่แบบนี้ไปก่อนก็รู้สึกดีนะไม่ได้แย่นะครับดาเมจเริ่มนำอีฟิกไปแล้วเนาะคุณผู้ชมทั้งที่ดาวมันอยู่แค่นี้นะฮะแล้วอาวุธลับเนี่ยก็ยังไม่มีด้วยต่อมานะครับก็จะเป็นในส่วนของตัวคาร์ดเนี่ยตัวคาร์ดนะครับตรงนี้เราจะแนะนำไปเลยว่าน้องเป็นดาเมจนะครับไม่ได้เป็นซับอย่างเดียวดังนั้นไม่ต้องไปแนวซับแบบเต็มรูปแบบนะ
ให้หาในส่วนของหัวหน้าจอมเวทเนี่ยใส่ไปทุกครั้งที่สร้างคริ1ครั้งนะครับจะเพิ่มโจมตี 3%เนี่ยเอฟเฟกต์นี้ซ้อนทับได้สูงสุด 15 ครั้งก็หมายความว่ามันจะได้โจมตีเพิ่มเนี่ยอยู่ที่ทั้งหมดนะ 45%ถือว่าแรงมากๆแต่มันจะต้องยื้อนิดนึงดังนั้นในอุปกรณ์นะครับดังนั้นในอุปกรณ์เนี่ยก็ใส่เป็นเซตคลิปไปก็ได้นะแต่ผมไม่ใส่เด้อเพราะว่าผมหาคลิปจากปีศาจเนี่ยได้ค่อนข้างสูงแล้วอะคือมันรู้สึกว่าถ้าเราไปเอาไอ้คลิล้นๆเยอะๆไปอะมันดูไม่ดีนะครับมันมีตัวบัฟคลิอยู่ด้วยดังนั้นเนี่ยก็เลยแบบไอหาดาเมจคลิก็ได้อันนี้ดูจะไม่ตันด้วยเนาะเพราะว่าถ้ามันล้นมาแล้วอะมันไม่ได้แปลงเป็นดาเมจคลินะครับดังนั้นเนี่ยพิจารณาเอาแล้วกันแต่ถ้าของใครไม่ติดคลิอะถ้าใครมันไม่ค่อยติดคลิเนี่ยให้เปลี่ยนเป็นเซตคลิหมดเลยนะคุณผู้ชมคืออัตราคลินะครับไอสีเขียวๆนั่นแหละเนาะให้ไปนะครับในส่วนของคาร์ดนี้ไปเลยหัวหน้าจอมเวทเนี่ยมันคุ้มค่าแล้วจะได้เน้นเป็น DPS หลักๆไปเลยนั่นเองเนาะคุณผู้ชมดังนั้นนะครับก็จะเป็นประมาณนี้เลยเซตอุปกรณ์แค่นี้อย่าไปซีเรียสหรือปรับเปลี่ยนมันมากนะถ้าใครไม่ค่อยติดคลิก็ใส่อุปกรณ์เป็นคลิไปนะครับแล้วก็มาใส่ในส่วนของหัวหน้าจอมเวทน้องเป็น DPS ซับแต่เราควรหาของที่เป็น DPS เนี่ยให้น้องได้ทำเพราะน้องสามารถที่จะสร้าง DPS ได้ค่อนข้างสูงนั่นเองเนาะดังนั้นนะครับก็จะเป็นประมาณนี้เลยคุณผู้ชมผมก็จะพาคุณผู้ชมเนี่ยมาอธิบายแบบนี้นี่แหละนะครับเพราะว่าในเรื่องของอย่างอื่นมันไม่ได้มีอะไรเข้าลึกไปใช่ไหมก็คือแบบอยากให้รู้ว่าไอตัวของทารอสเนี่ยมันไม่ใช่ว่ามันไม่เก่งแต่ว่ามันเก่งมากบวกกับในส่วนของการซับเนี่ยที่เรารอกันค่อนข้างหลายนะผมเห็นนะบางคนอาจจะรอมิมีบางคนอาจจะรออาทิมิดโอ้โหดองตัวไว้เยอะแล้วถ้าเราออกมาเล่นแล้วมาเล่นกับทีมฟ้าถ้าเราไม่มีตัวทันลอดอะไม่ว่าจะเป็นมิมีหรือว่าจะเป็นตัวของตัวอาทิมิดอะมันก็เล่นได้ไม่เต็มที่นะครับเพราะว่าตัวสกิลของทารอตเนี่ยมันจะไปคอมโบกันได้นั่นเองแต่ถามไม่มีเล่นได้ไหมมันก็เล่นได้แหละนะครับแต่ว่าถ้าเรารักทีมฟ้าเราเล่นทีมฟ้าแบบเต็มรูปแบบเราก็น่าจะต้องหาทีมแบบคอมโบสุดๆไปเลยแบบเนี้ยมันก็จะมีรูปตัวอย่างที่ผมแนบให้เมื่อเช้าเนี่ยว่าเนี่ยณปัจจุบันถ้าเราเล่นเป็นทีมนู่นเล่นเป็นทีมเขียวเล่นเป็นทีมอะไรเนี่ยมันใช้ทีมเป็นประมาณไหนอะไรยังไงบ้างเนี่ยผมก็แนบให้ดูแล้วในช่วงเลทๆนั่นเองเนาะซึ่งมันก็ต้องมีตัวทารอตนี่แหละนะครับที่เป็นตัว DPS นะครับแบบลองๆอะไรแบบเนี้ยถ้าใครคิดจะเอาตัวนักยิงลงคู่กัน2ตัวก็ได้นะแต่ผมคิดว่ามันน่าจะแย่งกันเยอะไปนะครับก็เลยแบบทารอตเนี่ยผมจัดเต็มให้น้องละเดี๋ยวผมน่าจะจัดเพิ่มต่อเพราะขาดอีกตัวหนึ่งจะขึ้นเป็น5ดาวแดงได้แล้วก็เผลอๆเนี่ยอาจจะลุ้งในตู้มันเลยแล้วก็จบไปกว่าเศษตัวอื่นนะครับไม่ต้องกว่าเศษตัวน้องเพราะว่า1ลุ้งเราก็ต้องดูกันอีกทีหนึ่งว่าขั้น1ขั้น2เนี่ยในส่วนของตัวอาวุธมันนั้นเก่งแค่ไหนอีกทีหนึ่งนะครับถ้าเก่งก็ทำต่อนั่นเองเนาะดังนั้นนะครับก็จะเป็นประมาณนี้เลยละกันก็อย่างที่บอกไปเนี่ยว่าเราไปเปรียบเทียบกับตัวเกนบุมันข้ามมาจากอนาคตไงผมก็บอกไปอยู่ว่ามันเสียทรงนะเกนบุเนี่ยมันเข้ามามันทำให้เราเสียทรงไปเลยคือแบบตัวละครมันเวอร์อลังการงานสร้างสุดๆไปเลยนะครับมันเป็นตัวที่ทะลุมาจากอนาคตมันเลยทำให้เราเนี่ยเห็นประสิทธิภาพของตัวละครอื่นๆเนี่ยดูด้อยลงไปนั่นเองเนาะดังนั้นนะครับก็พิจารณากันดีๆแล้วกันสำหรับคลิปนี้เนี่ยคงจะไม่มีอะไรไปมากกว่านี้แล้วก็คงจะต้องขอตัวลาคุณผู้ชมไปก่อนแล้วเนาะสวัสดีครับ